สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำที่หน้าบ้านเรากันนะคะคือวันนี้พายุเข้าก่อนที่ฝนจะตกนะคะคือลมแรงมากพอฝนตกตกนานมากน่าจะชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆได้เดี๋ยวเราไปดูมีดอกไม้ด้วยนี่นะคะเดี๋ยวพามาดูแถวนี้ก่อนน้ำไหลสกายเชียวเดี๋ยวเรามาดูกันมันจะเป็นยังไงมันอาจจะลงน้ำไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์เราจะเจ๊งเดี๋ยวเราก็จะเดินทางนี้โอ๊ยมีนะที่พี่หนาวจับได้อึ๊บนี่นะคะเจอน้องหอยด้วยจับขึ้นมาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปหาที่คีบก่อนอึ๊บเจอน้องหอยทากหาที่คีบเลยมาแล้วอึ๊บอึ๊บอ่ะหอยเชอรี่นะคะเอาน้องไปไว้ตรงนั้นอึ๊บโอเคเอาไปเก็บกันก่อนเราจะพาไปดูกันนี่ฝนตกแรงมากตรงนี้มีทางน้ำด้วยดูน้ำไหลเลยดูเท้าเราเหมือนมาล้างเท้าเลยมันมีหลายมากไม่ค่อยมีรถเดินทางนี้ก็จะเป็นน้ำที่ปล่อยออกมาคือแบบเปียกชุ่มไปหมดเลยเดี๋ยวเท่านี้นะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนต่อไปฝากกดติดตามด้วยค่ะเดี๋ยวหนูจะใช้ฟิลเตอร์